น็ตค่ะแล้วก็เป็นเกี่ยวกับด้านการละครการแสดงละครใช่ค่ะขอบคุณฮาวด้วยนะคะที่ให้จริงๆก็คือดีใจตั้งแต่ได้มีชื่อเข้าชิงแล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาจากทางแฟนคลับด้วยที่ช่วยกันโหวตด้วยเงี้ย เป็นไงบ้างคะในปีนี้ด้านการละครของเราโดดเด่นมาก ก็หายเหนื่อยเนาะเพราะว่าแต่ละเรื่องที่เราได้แสดงไปตั้งแต่ต้นปีไม่ว่าจะเป็นบางกอกคณิกาหรือว่าเป็นวิมานหนามเนี้ยก็ตั้งใจสุดๆแทบจะทุ่มเทสุดชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะที่ผ่านมา อันนี้เป็นรางวัลแรกนะ ในการแสดงเรา ถ้าในการแสดงก็น่าจะเป็นรางวัลแรกเลยค่ะใช่ก็จะเป็นพาร์ทของบางกอกคณิกาหรือว่าแม่กุหลาบใช่ค่ะ แต่เขาบอกว่าปีหน้าคือเตรียมทุนไว้เยอะแค่ไหนคะเขาบอกว่าคุณปีหน้าน่าจะ ต้องเดินสายอะต้องเดินสายอะค่ะ ก็แบบมีทางผู้ใหญ่ก็บอกว่าแบบให้เตรียมไว้นะเพราะว่าปีหน้าน่าจะเป็นปีของวิมานหนามของหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็รอลุ้นว่าเราจะได้รางวัลอะไรที่เหมือนเป็นการันตีให้เรารู้สึกว่าเราก็หายเหนื่อยกับสิ่งที่เราทำไปอะไรเงี้ย เต็มที่มากกับการแสดง ใช่หนูก็ปล่อยสุดเนาะเหมือนกับว่าเราไม่รู้จะขายอะไรแล้วแม่คือความสามารถอย่างเดียวที่ทำให้เราสามารถอยู่ตรงนี้ได้นานที่สุดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้แบบแฟนคลับที่เขาอยู่กับเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ภูมิใจไปด้วยกัน ตอนนี้ตัวเลขรายได้ของวิมานหนามก็ยังคงวิ่งไป ขึ้นตลอ เรื่อ ด ย ใช่ คือจริงๆอ่ะ หนูแค่คิดว่าขอให้มีสักแตะถึง100 ล้านคือก็ดีใจแล้ว เพราะเป็นเรื่องแรกเราก็อยากได้ฉายาแบบนางเอก100 ล้านเนาะ พอมันถึงจริง ๆ ก็โหดีใจมาก แล้วก็เรื่องนี้คือเหนื่อยกันทั้งทีม ตอนที่เราไปถ่ายกัน ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนำเป็นเจฟหรือเป็นแม่สีดา เป็นน้องเก่งอย่างเงี้ย เราโหเรียกได้ว่า ทนร้อน ทนหนาว ทนฝนกันสุดๆเหมือนกันค่ะ ๆแต่ตอนนี้รายได้ต่างประเทศก็ยังคงวิ่งด้วยเช่นกัน ใช่ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูผลภาพรวมอีกทีนึงค่ะว่าจะทำรายได้ไปเท่าไหร่ เป็นไงเราไม่ได้ฟังฟีดแบ็กไหมคะว่าไปฉายต่างประเทศแล้วเป็นไงบ้าง แฟนคลับค่อนข้างชอบแล้วก็เขาก็เหมือนอึ้งกับผลงานด้านการแสดงของเราว่า เราสามารถเล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลาย ๆ คนก็คือเหมือนไม่เคยรู้จักเรามาก่อน ก็ได้รู้จักเราในพาร์ทของการเป็นนักแสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการตอบรับที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ จะมีโอกาสเรียกนางเอกพันล้านไหมคะเพราะว่าเรื่องอื่นๆเขาก็ ก็ภาวนาให้ถึงค่ะคิดว่าภาวนาให้ถึง แต่ว่าก็ไม่อยากกดดันตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็อยากได้ฉายาเนาะมันก็เป็นการแบบคอนเฟิร์มด้านของฝีมือการแสดงของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ครับขออนุญาต เข้าประเด็น ค่ะได้เลยเดินหนูฝากอันนี้ก่อนค่ะ กับดราม่า ครับผม แต่อินเตอร์เนชั่นแนลเป็นไงบ้างคะพี่ฟ้าเราได้ติดตามยังไงบ้าง ติดตามค่ะก็มีคุยกันหลังบ้านค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่เหมือนกันเพราะรู้สึกว่ากลายเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟระดับประเทศไปเลยอะไรเงี้ยค่ะจริงๆก็อยากให้มันจบลงด้วยดี เพราะว่าคิดว่าเราไม่ได้อยากที่จะมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องราวอะไรกับเพื่อนบ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าประเด็นบางประเด็นที่รู้สึกว่ามันอาจจะกลายเป็นสงครามโซเชียลที่เลยเถิดกันไป แล้วก็เหมือนจะรับฟังกันค่อนข้างที่จะยากแล้ว ตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนาให้เราหาทางออกให้ได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะซึ่งวันที่ 10 นี้บอสก็จะมีการแถลงแบบลงดีเทลแบบชัดเจนว่าเหตุการณ์ลำดับ 1 2 3 ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะลึกๆดีเทลลึกๆจริงๆฟ้าเองก็ยังไม่ได้มีโอกาสทราบถึงตรงนั้นนะคะเพราะว่าเป็นส่วนของรายละเอียดของกอง MGI ด้วยค่ะ การ์ตูนฟ้าเองล่ะคะได้รับผลกระทบอะไรบ้างเพราะว่าเห็นเราโพสต์ในโซเชียลก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์เป็น โดนเลย มาสะบัด โดนละเลยนะคะ คือจริงๆ เนี่ยเป็นการในฐานะของการเป็นผู้จัดการกองนะคะ เราก็เลยอยากที่จะโพสต์เพื่อเวลคัมสาวๆที่ประกวดเป็นผู้เข้าประกวด MGI แต่สิ่งที่หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าสิ่งที่เขาเข้าใจสำหรับแฟนๆ นางงามของประเทศแคนเบเดียเนี่ยเขาจะคิดในมุมมองไหนอะไรเงี้ยแต่เหมือนเขาก็น่าจะไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เราจะสื่ออาจจะตีความไปอีกแบบนึงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอย่างที่บอกว่าตอนนี้ปัญหามันก็บานปลายค่อนข้างที่จะเยอะจริงๆส่วนตัวหนูอะหนูไปประเทศแคนเบเดียค่อนข้างบ่อยคือหนึ่งเรามีไปทำงานไปร้องเพลงมีคอนเสิร์ตเรามีแฟนคลับที่นั่นค่อนข้างเยอะแล้วก็มีงานพรีเซนเตอร์ที่นั่นด้วยอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แอบกลัวเหมือนกันว่าสุดท้ายก็คือไม่รู้ว่าผลกระทบจะไปตกถึงที่ตรงไหนอะไรเงี้ยแต่ก็อยากให้ทุกคนใจเย็นๆเนาะสุดท้ายก็อยากให้แบบแฟนๆกัมพูชาใจเย็นๆแล้วก็อาจจะฟังกันมากขึ้นในณจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ ที่เขาคอมเมนต์มาเราได้อ่าน ค่อนข้างรุนแรงเลยค่ะจริงๆก็แอบตกใจเหมือนกันว่าค่อนข้างแรงเลยนะแรงเลยแหละค่ะ
หนักไปทางการใช้ความรุนแรงค่อนข้างจะเยอะ ส่วนมากก็จะไปถึงทางบอสนวัตมากกว่า แล้วก็พี่แชมป์น้องหลินอะไรเงี้ยที่เราได้ดู ซึ่งจริงๆเราก็ไม่อยากให้มันมีสงครามโซเชียลรุนแรงแบบนี้เพราะมันเป็นภาพที่พูดตรงๆว่าไม่น่ารักเลยนะคะก็อยากจะแต่ก็ควบคุมอะไรไม่ได้แต่ปล่อยเลยตามเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะกับตัวน้องหลินเองเรามีโอกาสได้พูดคุยกับน้องหรือยัง ก็มีทักไปอะไรเงี้ยเหมือนน้องก็บอกว่าจริงๆหลักๆหลินเองก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเหมือนเขาจะเห็นใจทางทีมงานทีมไทยมากกว่าที่ทำงานกันค่อนข้างที่จะลำบากในช่วงนั้นอะไรเงี้ยเหมือนเป็นการตัดสินใจกระทันหันแล้วก็ทุกอย่างจะต้องเสร็จสับแล้วผ่านพ้นไปให้ได้ด้วยดีในณตอนนั้นเหมือนพอน้องมาถึงที่ไทยก็รู้สึกโล่งใจกับความกดดันต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นพี่แชมป์หรือหลายๆคนก็เหนื่อยกันมาอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนทีมงานหลายคนเขาก็เสียขวัญกับสิ่งที่เกิดขึ้นฟ้าได้มีการ คือจริงๆก็มีคุยกับทางพี่แวนกับพี่แชมป์หลังบ้านด้วยว่าสรุปแล้วก็คือณตอนนี้คือโอเคกันไหมอะไรเงี้ยมันหลายๆคนก็รู้สึกพอเหมือนได้กลับบ้านก็คงรู้สึกโล่งใจแล้วก็การทำงานค่อนข้างเป็นไปได้ง่ายมากขึ้น กับการสื่อสารหรือการคุยติดต่อกับทางกิจกรรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าสุดท้ายแล้วคือน่าจะผ่านพอเราอยู่บ้านเราแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรที่จะต้องกดดันมีแต่เรื่องที่จะต้องเคลียร์กันกับความเข้าใจกับเพื่อนบ้านมากกว่าว่าเราจะหาทางลงหรือว่าทางจบยังไงให้เราเข้าใจซึ่งกันและกันเพราะเหมือนตอนนี้อาจจะพูดอะไรไปเหมือนน้ำมันกำลังเชี่ยวอยู่ น่าจะค่อนข้างที่จะต้องรอให้เย็นลงนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ว่าเหตุการณ์ที่ค่อนข้างส่งผลกับภาพลักษณ์แกในฐานะของเราที่ฟ้าได้ฟังได้เลย คือมันก็เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟอีกแล้วจริงๆหนูเป็นกำลังใจให้ทั้งทางแคนโบเดียด้วยตอนแรกว่าเรารู้สึกว่าMGI มันค่อนข้างที่จะมันเป็นระดับโลกเนาะมันเป็นการแข่งขันแบบระดับเวทีระดับโลกเราก็เป็นกำลังใจให้เพราะเราเคยไปร่วมงานไปทำงานเรารู้อยู่ว่ากระบวนการการทำงานเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ภาวนาให้ทุกอย่างออกมาเสร็จสับออกมาดี แต่ในเมื่อโอเคมันมีข้อผิดพลาดหรือว่าบางอย่างที่เราตกลงกันไว้มันไม่ได้เป็นไปตามคาดที่ภาพมันออกมาทีนี้มันไม่ได้มีเสียงแค่ของคนไทยอย่างเดียวเราต้องรับฟังเสียงของแฟนนางงามทั่วโลกด้วยว่าภาพที่มันออกมามันเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องแก้ไขกันไปซึ่งจริงๆหนูว่าตัวบอสเองเขาก็คงเครียดด้วยเขาก็คงไม่ได้อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็นั่นแหละค่ะก็คือเป็นกำลังใจให้อยากให้จบลงด้วยดีเพราะสุดท้ายคือคนที่น่ารักอ่ะมันก็มีเยอะมากๆสำหรับแฟนๆแคนโบเดียที่น่ารักที่ให้การตอบรับการอบอุ่นการทำงานต่างๆที่เราเคยร่วมงานอะไรเงี้ยหนูมองว่ามันเป็นเฉพาะกลุ่มเฉยๆไม่ได้เป็นแบบไม่ได้มองภาพรวมแบบเป็นทั้งประเทศอะไรเงี้ยค่ะแต่สิ่งที่เขาเข้าใจเขาคงเข้าใจไปถึงภาพลักษณ์ขององค์รวมระดับประเทศอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยก็เหมือนยังเข้าใจกันไม่ตรงกันอะไรเงี้ย พี่ไทย อาจจะต้องรอให้เย็นลงใช่ค่ะอาจจะต้องรอให้น้ำมันนิ่งสักพักหนึ่งเพราะตอนนี้เหมือนยิ่งเราพูดหรือเราอธิบายอะไรไปเนี่ยการรับฟังน่าจะไม่ได้เต็ม100%อยู่แล้วค่ะ ขอบ